ปัญญาการบริหารตัวเอง managing oneself ผมมีโอกาสได้ถอดบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้ของคุณปีเตอร์ดรักเกอร์ครับบทเรียนการบริหารชีวิตให้ประสบความสำเร็จการค้นหาตัวเองให้เจอเป้าหมายที่ชัดเจน Key Takeaway ของหนังสือเล่มนี้ก็คือหากคนคนหนึงต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตสิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือรู้จักตัวเองก่อนครับจุดแข็งจุดเด่นจุดด้อยพรสวรรค์ของคุณคืออะไร อะไรคือแพชชั่นที่คุณจะต้องสร้างขึ้นมาในชีวิต หากคุณตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับการรู้จักตัวเองได้ ความสำเร็จก็จะเป็นเรื่องที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในเอพิโซดนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาเรียนรู้ปัญญาการบริหารชีวิตตัวเองจาก Managing Oneself ครับ You are listening to The Library Podcast สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast กันอีกเช่นเคยครับในเอพิโซดนี้ครับ Managing Oneself ผมชอบชื่อหนังสือตรงนี้ก็คือการบริหารจัดการตัวเองคำว่า manage ในทางธุรกิจก็จะเกี่ยวข้องกับการจัดการชีวิตของเราตัวตนของเราก็เหมือนตัวตนอีกคนหนึ่งที่เราจะต้องดูแลเขาให้ดีจัดการเขาให้ดีสร้าง purpose สร้าง ambition หรือความทะเยอทะยานในสิ่งที่มันถูกต้องนี่คือปรัชญาการบริหารชีวิตก็ว่าได้ครับก่อนอื่นเลยก็คือคุณปีเตอร์ดรักเกอร์เขาให้ความสำคัญกับการเข้าใจตัวเองหรือการรู้จักตัวเองมากความสำเร็จในเศรษฐกิจฐานความรู้ย่อมมาจากผู้ที่รู้จักตัวเองจุดแข็งค่านิยมและวิธีปฏิบัติตนที่ดีที่สุดต้องบอกกันว่าคุณปีเตอร์ดรักเกอร์ครับก็เป็นกูรูด้านธุรกิจแล้วก็เป็นคนเขียนหนังสือ The Effective Executive แวดวงในการเขียนของเขาเนี่ยก็จะออกไปในแนวเชิงของการบริหารแล้วก็การทำธุรกิจนี่แหละครับคือความน่าสนใจเขาได้เขียนไว้ก่อนว่าตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาผู้คนไม่มีความจำเป็นในการจัดการตัวเองเท่าสมัยนี้ครับพูดง่ายๆก็คือในยุคก่อนครับเราไม่จำเป็นจะต้องรู้จักตัวเองเท่ายุคนี้แต่ในศตวรรษที่11ในทุกวันนี้การรู้จักตัวเองจะทำให้คุณได้เปรียบมากไม่ว่าจะเป็นในมิติไหนก็ตามความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดถึงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมแรกๆในยุคที่เป็นเลเบอร์หรือแรงงานการที่คนคนหนึงจะทำงานก็แค่เข้าไปอยู่ในบริษัททำงานที่มันมั่นคงการที่จะก่อตั้งธุรกิจยังไม่ได้ถูกพูดถึงมากเท่าทุกวันนี้แต่ในทุกวันนี้เราจะได้ยินคำว่า entrepreneur intrapreneur เราจะได้ยินคำนี้เยอะมากๆครับเพราะไม่ว่าคุณจะทำอะไรหากคุณรู้จักตัวเองคุณจะมีความเป็น entrepreneur อยู่ระดับหนึ่งและความเป็น entrepreneur มันสำคัญมากเพราะโลกทุกวันนี้เราสามารถเติบโตได้จากความคิดของเราเราสามารถส่งเสียงให้คนทั้งโลกได้ยินได้และการที่จะใช้โมเดลชีวิตแบบในยุคก่อนในยุคที่ปฏิวัติอุตสาหกรรมแรกๆก็จะค่อนข้างเห็นได้น้อยลงมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันนี้อย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเราเริ่มพูดถึงการทำงานประจำน้อยลงเราเริ่มพูดถึงการควบงานแบบ Gig Economy กันมากขึ้นนี่คือสิ่งที่เห็นกันได้ชัดเลยดังนั้นคุณปีเตอร์ดักเกอร์เขาก็ได้บอกเราว่าคุณจำเป็นที่ต้องพัฒนาตัวเองคุณต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเองคุณต้องวางตัวเองในจุดที่สามารถสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับองค์กรและโลกใบนี้ครับแต่ปัญหาหนึ่งที่เราเจอกันเยอะมากก็คือมีคนน้อยมากครับที่รู้จักตัวเองจริงๆครับคุณผู้ฟังรู้จักตัวเองขนาดไหนจุดเด่นของท่านคืออะไรจุดด้อยของท่านคืออะไรคุณเป็น introvert หรือ extrovert อะไรคือค่านิยมของคุณอะไรคือคำที่สามารถอธิบายค่านิยมของคุณได้ชัดเจนมากที่สุดบางทีเราก็คลุมเครือครับบางช่วงเวลาคำตอบในคำถามที่ผมถามไปมันก็ไม่เหมือนเดิมดังนั้นการที่จะรู้จักตัวเองจริงๆมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายดายมันจะมีความท้าทายบางอย่างอยู่และถ้าสมมุติว่าเรารู้จักตัวเองมากพอเรารู้แล้วว่าจุดแข็งจุดเด่นของเราคืออะไรคำหนึ่งที่คุณปีเตอร์ดรักเกอร์เขาแนะนำก็คือคุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าคุณรู้จักตัวเองคุณต้องเรียนรู้แต่คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน core value ของตัวเองคุณต้องมุ่งความสนใจไปที่การพัฒนาทักษะที่ตัวเองมีครับในยุคที่เราอยู่ในระบบการศึกษาเราจะถูกให้สถาบันกลบจุดด้อยอะไรที่เรามีจุดด้อยเราก็จะไปกลบแต่จริงๆแล้วคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาไม่ได้กลบจุดอ่อนครับแต่เขาเพิ่มทักษะที่เป็นจุดแข็งของเขามันทำให้เขามีเอกลักษณ์มันทำให้เขาโดดเด่นแต่ในขณะเดียวกันการที่เรากลบจุดอ่อนมันทำให้เราไม่มีด้านใดด้านหนึ่งเด่นเลยเรากลับกลายเป็นคนที่ไม่รู้จักตัวเองเสียซะงั้น
ดังนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องหาจุดเด่นให้เจอครับแล้วก็พัฒนาจุดเด่นนั้นเอมไปที่เป้านั้นครับและด้วยความที่ว่าผมพูดว่าเพนพอยต์ของคนทุกวันนี้คือเรารู้จักตัวเองกันน้อยกว่าที่ควรจะเป็นในเอพิโซดนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาค้นหาตัวเองกันผ่านคำถามเหล่านี้ครับเรามาเริ่มกันเลยบทเรียนข้อที่หนึ่งที่คุณปีเตอร์ดรักเกอร์เขาได้พูดถึงก็คือ what are your strengths อะไรคือจุดแข็งของคุณครับเราจำเป็นต้องรู้ว่าจุดแข็งของเราคืออะไรเพื่อที่จะตัดสินใจอย่างชาญฉลาดว่าเราจะใช้พลังงานและเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดไปทำอะไรครับถ้าคุณไม่รู้จุดแข็งของตัวเองคุณจะทำหลายสิ่งหลายอย่างมากแต่คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้สำเร็จในเรื่องอะไรเลยเขาจึงบอกว่าเราจำเป็นต้องวิเคราะห์และทบทวนตัวเองนี่คือเทคนิคที่จะช่วยคุณค้นพบจุดแข็งครับเขามีคำแนะนำอยู่3ข้อที่คุณผู้ฟังจะเอาไปค้นหาจุดแข็งของตัวเองข้อที่1 concentrate on your strength เน้นพัฒนาจุดแข็งของตัวเองลองดูว่าอะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ดีและเรียนรู้ที่จะทำให้ดีขึ้นได้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเรียนรู้สิ่งนี้เป็นวันเป็นคืนแล้วไม่มีใครมาบังคับคุณเลยนั่นแหละครับคือจุดแข็งของคุณข้อที่2 improve them ครับถ้าคุณรู้แล้วว่าทักษะอะไรที่จะถ้าคุณตอบได้ว่าสิ่งนี้เป็นจุดแข็งของคุณมันจะมีทักษะอะไรบ้างล่ะที่จะทำให้สิ่งนี้จุดแข็งของคุณจุดนี้เป็นสิ่งที่กลายเป็น number one ได้ไม่ว่าจะเป็นในตลาดหรือในแวดวงก็ตามผมจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังสมมุติว่าผมอยากจะเป็นคนที่พูดในที่สาธารณะได้เก่งมากผมอาจจะโชคดีที่มีพรสวรรค์ด้านนี้ผมสามารถพูดในที่สาธารณะได้ดีระดับหนึ่งดังนั้นผมก็จะมาดูว่าหากผมอยากจะพูดในที่สาธารณะได้ดีมีทักษะอะไรบ้างที่ผมต้องเรียนรู้อย่างที่1บุคลิกแน่นอนการพูดในที่สาธารณะถ้าผมมีบุคลิกที่ดีผมสามารถสื่อสารกับคนได้มีประสิทธิภาพถึง 55% ทุกท่านยังจำกฎ7 38 55ในหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กได้ไหมครับถ้าผมมีบุคลิกที่ดีผมจะมีความได้เปรียบระดับหนึ่งการใช้น้ำเสียงการรู้ว่าช่วงเวลาไหนควรใช้น้ำเสียงแบบไหนการใช้หน้าตาการใช้คิ้วการใช้สายตาอันนี้ก็จะทำให้ผมสามารถสื่อสารในที่สาธารณะได้ดีขึ้นและอีกส่วนที่สำคัญก็คือหากผมอยากจะพูดในที่สาธารณะได้ดีผมต้องพูดเรื่องอะไรล่ะเรื่องอะไรที่ผมมีความหลงใหลมากที่สุดในตอนนี้ผมก็กำลังทำแบบนั้นอยู่เลยครับนี่เป็นตัวอย่างที่ผมยกมาให้คร่าวๆส่วนข้อที่3ครับ identify and eliminate the things that are inhibiting your strength หาสิ่งที่กีดขวางจุดแข็งของเราและกำจัดมันทิ้งอะไรคืออุปสรรคที่ทำให้คุณพัฒนาจุดแข็งของตัวเองได้ช้าลงอันนี้เรามาตอบกันดูว่าหากเราอยากจะพัฒนาทักษะด้านใดด้านหนึ่งจนกลายเป็นเลิศมันมีอุปสรรคอะไรที่ทำให้เราไม่สามารถลงมือทำกับทักษะนี้ได้บ้างเช่นคุณอาจจะเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งอันนี้ก็เป็นอุปสรรคนะครับซึ่งมันเกิดจากตัวท่านเองอย่างที่2อาจจะเป็นสภาพแวดล้อมรอบตัวไม่ได้เอื้ออำนวยให้คุณอยากประสบความสำเร็จคุณหันไปปรึกษาใครก็มีแต่คนแซวมีแต่คนท็อกซิกอันนี้ก็เป็นอีกอุปสรรคหนึ่งที่คุณจะต้องโฟกัสที่จะเปลี่ยนแปลงนี่แหละครับคืออุปสรรคที่ท่านจะต้องหาให้เจออุปสรรคเล็กๆน้อยๆก็นับครับเราจะเห็นได้ว่านี่คือรูปแบบการพัฒนาจุดแข็งของตัวเองมันเริ่มมาจากการที่เราวิเคราะห์ตัวเองหาทักษะที่เกี่ยวข้องแล้วก็ดูว่ามีอุปสรรคอะไรบ้างพูดง่ายๆก็คือมันยากมากครับที่เราจะพัฒนาจุดอ่อนแต่ถ้าเราพัฒนาจุดแข็งเราอาจจะเป็น number one เราอาจจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยก็ได้ถ้าเรามีชั่วโมงบินที่มากพอตอนเด็กๆเรามักถูกให้มองแต่จุดอ่อนแล้วกลบจุดนั้นนี่จึงเป็นปัญหาที่เราไม่สามารถค้นพบตัวเองดังนั้นจงหาจุดแข็งของท่านมุ่งเป้าไปที่สิ่งนั้นและอย่าหยุดจนกว่าคุณจะประสบความสำเร็จครับนี่คือข้อที่1ผมเชื่อว่าข้อนี้เราเริ่มจะตระหนักถึงจุดเด่นกับจุดด้อยของตัวเองมากขึ้นเรามาดูข้อที่2กัน How do you perform คุณมีวิธีการทำงานหรือเรียนรู้อย่างไรครับวิธีการทำงานของเราเป็นอะไรที่สำคัญมากถ้าเรารู้ว่าเราทำงานแบบไหนแล้วเราโฟลว์ไปกับมันได้ง่ายมากที่สุดเราจะพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ได้เปรียบครับหรือแม้แต่วิธีการเรียนรู้วิธีการทำสิ่งต่างๆในอุดมคติของแต่ละคนสามารถปรับเปลี่ยนได้เสมอแต่อาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดเราจะทำงานได้ดีที่สุดก็ต่อเมื่อเราตระหนักว่าวิธีใดบ้างล่ะที่เราจะทำงานได้ดีที่สุดสมมุตินะครับบางคนอาจจะทำงานได้ดีมากเลยเวลาไปร้านกาแฟแต่ในขณะเดียวกันบางคนจะทำงานไม่ได้เลยถ้าเจอคนเยอะๆ
ผมคือหนึ่งในนั้นครับส่วนใหญ่จะเป็น introvert ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องมาวิเคราะห์ตัวเองบางคนสามารถทำงานได้ดีนะครับเวลาอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆแต่บางคนก็ไม่สิ่งแรกที่คุณต้องรู้ก็คือแล้ววิธีการเรียนรู้ล่ะคุณเป็นผู้ฟังหรือผู้อ่านคุณซึมซับบทเรียนแบบไหนได้ดีกว่ากันบางคนเวลาอ่านจะเข้าใจเนื้อหาได้ดีมากบางคนอ่านแล้วไม่เข้าหัวต้องไปฟังหรือต้องไปมีโค้ชมีคนคอยประกบหรืออาจจะต้องไปทำเวิร์กช็อปเลยพูดง่ายๆก็คือจริตในการเรียนรู้ของแต่ละคนแตกต่างกันไปไม่มีใครสามารถตอบแทนกันได้สิ่งอื่นๆที่ต้องพิจารณาก็คือสภาพแวดล้อมด้วยครับ สภาพแวดล้อมแบบไหนที่คุณทำงานได้ดีที่สุด บางคนทำงานคนเดียวและทำได้ดี บางคนทำงานเป็นทีม สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมในฐานะผู้มีอำนาจตัดสินใจหรือที่ปรึกษา ข้อความนี้ก็คือการทำงานหนักและปรับปรุงผลงานตามรูปแบบของคุณแทนที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงทุกมิติของตัวเองนี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญหลีกเลี่ยงการทำงานที่คุณไม่ถนัดข้อนี้คุณผู้ฟังจะได้มาวิเคราะห์ตัวเองผมพาทุกท่านมาที่บทเรียนข้อที่3What are your values คุณค่าของท่านคืออะไรในข้อนี้ผมว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญก็คือคุณค่าที่คุณให้ความสำคัญที่สุดในชีวิตคืออะไรอาจจะเป็นสุขภาพความสัมพันธ์ความสำเร็จฐานะเงินทองก็ได้ครับไม่มีอะไรผิดแต่อะไรคือสิ่งที่คุณจะสร้างให้กับโลกใบนี้ why ของคุณมุ่งเป้าไปที่สิ่งใดอะไรคือค่านิยมของคุณผู้ฟังครับในข้อนี้ผมจำได้ว่าผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งผมจำไม่ได้จริงๆว่าเล่มไหนอ่านเยอะเกินครับ มันจะมีบทเรียนหนึ่งมีแบบฝึกหัดให้เราเขียนค่านิยมของตัวเองคุณผู้ฟังลองเขียนคำอะไรก็ได้ที่สามารถสะท้อนค่านิยมของตัวเองได้ดีที่สุดเลือกมา3คำครับอะไรก็ได้ครับลองเขียนมันออกมาแล้วใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับค่านิยมนั้นเช่นบางคนค่านิยมอาจจะเป็นความซื่อสัตย์ความมั่งคั่งอิสรภาพการเป็นนายเวลาอะไรก็ได้ครับลองเขียนดูแล้วคุณจะค้นพบคำตอบที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง หากค่านิยมของคุณขัดแย้งกับสภาพแวดล้อมหรือถ้าคุณทำงานแล้วค่านิยมมันไม่สอดคล้องกับที่ทำงานสิ่งนี้แหละจะทำให้คุณหงุดหงิดและทำงานได้ไม่ดีดังนั้นเพื่อให้คุณสร้างคุณค่ากับงานได้ดีที่สุดการนิยามคุณค่าของคุณและองค์กรหรืองานที่ทำควรไปในทิศทางเดียวกันครับผมชอบประโยคนี้ที่ทีมงานได้เรียบเรียงมาสำหรับบางคนอาจจะให้คุณค่ากับอิสรภาพการเป็นนายของเวลาเขาก็จะต้องการอิสระในการทำงานและการมีสมดุลในชีวิต ในขณะที่บางคนให้คุณค่ากับการสร้างธุรกิจที่ change the world เปลี่ยนแปลงโลกเขาก็ต้องการอยู่ในที่ที่มีการผลักดันและสร้างธุรกิจให้เติบโตหรือขณะที่บางคนให้คุณค่ากับการได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เขาก็ต้องการสร้าง impact ในทางบวกมากกว่าการแสวงหาผลกำไรหากเรามีคุณค่าที่แตกต่างกันมุมมองทัศนคติก็ย่อมแตกต่างกันดังนั้นผมจะถามอีกครั้งครับคุณผู้ฟังให้คุณค่ากับอะไร นิยามมา3ข้อเลือกคำที่คุณให้คุณค่ามากที่สุดครับผมพาทุกท่านมาค้นหาตัวเองในข้อที่4 Where do you belong คุณควรอยู่ตรงไหนครับอันนี้อาจจะพูดถึงสภาพแวดล้อมโดยรวมในชีวิตว่าคุณเหมาะที่จะอยู่ในที่ใดผมจะสมมติเป็นการรบแล้วกันสมมติผมเป็นแม่ทัพผมเป็นคนที่วางแผนการรบได้เก่งมากเลย ผมก็จำเป็นที่จะต้องพาตัวเองไปอยู่แนวหลังไปคอยวางแผน ถ้าผมพาตัวเองไปอยู่แนวหน้า ผมจะกลายเป็นตัวถ่วงกองทัพด้วยซ้ำนี่แหละครับคือความสำคัญที่ว่าเราควรรู้ว่าเราอยู่ในสถานที่ใดแล้วเหมาะที่สุด หรือถ้าผมเป็นวอริเออร์เป็นนักรบที่แข็งแกร่งเลย แต่ผมเป็นคนที่ใช้หัวไม่ค่อยเก่ง ผมก็ควรจะไปอยู่แนวหน้า ผมก็ควรที่จะรับคำสั่งจากคนที่วางแผนการรบให้ดี แล้วก็สื่อสารกับคนในทีมให้ชัดเจน เท่านั้นครับเราควรรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนข้อนี้ตรงตัว หรือถ้าเป็นในบริบทชีวิตประจำวัน2 สิ่งที่เป็นสภาพแวดล้อมมีอยู่2 สิ่งที่คุณผู้ฟังควรจะโฟกัส1คือความสัมพันธ์ความสัมพันธ์แบบไหนที่คุณอยู่แล้วสบายใจมากที่สุดสมมุติหากคุณอยากจะเป็นคนที่เรียนรู้จนประสบความสำเร็จเลยถ้าความสัมพันธ์รอบตัวของคุณไม่มีใครพูดถึงเรื่องความสำเร็จอีกไม่นานคุณก็จะลืมความสำเร็จนั้นไปคุณจะลืมไปว่าคุณอยากผลักดันตัวเองขนาดไหนเพราะสภาพแวดล้อมความสัมพันธ์รอบตัวไม่ได้เอื้ออำนวยแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณพาตัวเองไปอยู่กับกลุ่มคนที่มีความคิดในเชิงบวกเรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาผมบอกเลยว่าการที่เราอยู่กับกลุ่มคนเหล่านี้เราจะรู้สึกเหนื่อยเพราะว่ามันมีความคิดมันมีไอเดียบางอย่างให้ทำอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้านั่นคือเป้าหมายของคุณนั่นจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมาะสมครับกับส่วนที่2ก็คือสภาพแวดล้อมโดยรวมหากพูดถึงสภาพแวดล้อมโดยรวมผมจะพูดถึงวัฒนธรรมรอบตัวถ้าเป็นที่ทำงานหากคุณเป็นคนที่หัวครีเอทีฟมากเลยแต่คุณไปอยู่ในวัฒนธรรมองค์กรที่
เป็นแบบระบบราชการมีระบบที่ชัดเจนมากจนเกินไปมันก็จะไม่เหมาะกับตัวคุณครับแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบตัวเลขชอบวางแผนชอบคิดกลยุทธ์การที่เราพาตัวเองไปอยู่กับกลุ่ม Creative เพียงอย่างเดียวอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถดึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองมาได้ดังนั้นลองมองดูว่าคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนแล้วเหมาะกับตัวเองมากที่สุดบทเรียนข้อที่5ครับ take responsibility for relationships รับผิดชอบต่อความสัมพันธ์ข้อนี้ผมจะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นทุกวันนี้ผู้คนจะมีความเป็นปัจเจกบุคคลมากขึ้นคืออยากอยู่คนเดียวกันมากขึ้นพวกเขาต่างมีจุดแข็งมีคุณค่าและวิธีการแสดงที่ไม่เหมือนใครเราเริ่มที่จะตระหนักถึงตัวตนของตัวเองมากขึ้นดังนั้นการที่คุณมีทักษะในเรื่องของ people skill จะทำให้คุณได้เปรียบครับการทำงานทุกอย่างจะต้องมีการ cooperation หรือการร่วมมือกันซึ่งการร่วมมือกันก็จะเกี่ยวข้องกับคนในตำราหนังสือ Good to Great ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดและเป็นขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทุกความสำเร็จคือคนครับทั้งผู้นำผู้ตามหากมีผู้นำที่ดีมีผู้ตามที่ดีไอเดียที่ดีกลยุทธ์ที่ดีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มันก็จะบังเกิดขึ้นมาผมชอบบทเรียนหนึ่งจากคุณเล็กเอมเฟกผมมีโอกาสได้เรียนกับผู้บริหารท่านนี้ค่อนข้างบ่อยการอ่านคนเป็นเรื่องที่สำคัญมากไม่ว่าคุณจะอยู่ในแวดวงการทำงานไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตามถ้าคุณอ่านคนเป็นคุณจะได้เปรียบคุณจะมองเห็นโอกาสบางอย่างวิธีการอ่านคนก็คือตาดูหูฟังแต่อย่าถามครับคุณต้องสังเกตโดยที่เขาไม่รู้ตัวซึ่งมันจะเปรียบเสมือนการใช้ System Tool ในการคิดคุณต้องสังเกตในสิ่งที่เขาไม่ได้พูดเวลาเขาพูดกับคุณส่วนใหญ่สิ่งที่สื่อสารออกมาได้ดีที่สุดมักจะอยู่ในน้ำเสียงกิริยาท่าทางแววตาส่วนคำพูดเป็นเพียงแค่ 7% เท่านั้นมันจึงต้องสังเกตตาดูหูฟังคุณแทบไม่จำเป็นต้องถามเลยคุณก็อ่านคนได้แล้วคนทำงานทั่วไปจะไม่ค่อยถนัดทักษะด้านนี้ครับเพราะมันจะต้องโฟกัสสูงมากแต่มันฝึกกันได้เมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการเติบโตในงานที่ทำทักษะเรื่องคนคือสิ่งแรกที่มองข้ามไม่ได้เด็ดขาดการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่คือคนที่อยู่รวมกันอย่างมีเป้าหมายคุณต้องมีทักษะเรื่องคนครับผมจะสรุปเป็นข้ออีกครั้งนะครับข้อที่1จุดแข็งของคุณคืออะไรข้อที่2คุณมีวิธีการทำงานหรือวิธีการเรียนรู้อย่างไรที่เหมาะกับตัวเองข้อที่3ค่านิยมหรือคุณค่าในชีวิตของท่านคืออะไรข้อที่4สภาพแวดล้อมที่เหมาะกับคุณอยู่ที่ไหนเป็นแบบไหนหรือเป็นใครข้อที่5รับผิดชอบต่อความสัมพันธ์อ่านคนให้เป็นและคุณต้องตอบไปได้ว่าความสัมพันธ์แบบไหนที่คุณเหมาะที่จะเข้าไปอยู่ด้วยดังนั้นการอ่านคนจะตอบโจทย์ข้อนี้ครับนี่ก็เป็นบทเรียนจากคุณปีเตอร์ ดรักเกอร์ที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ครับหากอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop ครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้ท่านเข้าถึงอิสรภาพจากทุกข้อจำกัดของชีวิตนั่นคือเหตุผลที่เราสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา The Library ครับและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ